เด็กๆกินอาหารท่ามกลางหิมะครับผม ยังไงครับหิมะตกหลังเลิกงาน5 โมงเย็นเด็กๆมารอกินอาหารครับเป็นแมวจรนะฮะไม่สามารถเลี้ยงในบ้านที่พักคนงานได้นะครับมันก็ไปนอนอยู่นู่นครับโรงซ่อม ซ่อมรถซ่อมอุปกรณ์บ๊อบบี้ว่าไง น้องเป็นแมวจรคุณแม่ไม่มากินด้วย